ตอนนี้เนี่ยเป็นเช้าวันจันทร์นะครับเราก็มาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงไปแล้วครับตอนนี้ก็6:20ครับจบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ผมเล่นไปประมาณแค่3ชั่วโมงครับตอนที่ผมเข้าไปในเกมนะครับเกมก็ค่อนข้างจะดูเงียบๆเหงาหน่อยครับคนที่เขาเล่นอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาก็ลุกออกไปประมาณ2คนครับแล้วก็กลายเป็นโต๊ะที่มีคนเล่นอยู่ประมาณ6หรือ7คนแค่นี้ครับก็มาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกครับอันเดอร์ในการคอมาผมมีคู่7ครับผมเบ็ดไปที่25ครับmiddle position cut off button แล้วก็under the gun call มาด้วย under the gun เนี่ยเป็นคนที่เพิ่งเสียพอร์ตไปครับผมเข้ามาเขาก็เพิ่งเสียพอร์ตใหญ่ไป call all in ตรง river แล้วก็แพ้เขาเพิ่ง rebuy กลับเข้ามาครับผมก็เป็น5คนไปที่ flop ครับ flop มาเป็น983 2 space ครับแล้วก็มีคลับใบหนึ่งทุกๆคนเช็คครับผมก็หวังว่าเทิร์นมันจะมาเป็น7ให้ผมเทิร์นมาเป็น7ครับเป็น backdoor flush ด้วยอันเดอร์การเบ็ดออกมา50ครับผมตัดสินใจเรสไปที่130แล้วก็มี button call มาพอ button call มาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าเขาน่าจะมี draw ครับผมแล้วก็อันเดอร์การโฟไปครับ river มาเป็น3 diamond ครับบางครั้งผมก็จะเช็คตรงนี้เพื่อให้โอกาสเขา bluff ตรง river นะครับแต่ว่าผมตัดสินใจที่จะเบ็ดน้อยครับผมเบ็ดไปที่130แล้วก็กะว่าให้เขาเรสแต่ว่าเขาก็โฟทิ้งไปมาเริ่มแฮนด์ต่อไปกันเลยครับเป็นแฮนด์ที่ small blind เจอกับ big blind ครับผม small blind call มาครับผมมี ace queen club อยู่ที่ big blind ครับผมเบ็ดไปที่25เขาตัดสินใจ call มา flop มาเป็น18 7 rainbow ครับเขาเช็คครับผมเบ็ด25เขา call มาครับผมเทิร์นมาเป็น queen ครับเขาเช็คครับผมตัดสินใจที่จะเช็คเพราะผมคิดว่าเขาอาจจะมีพวก10พวก8อะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเบ็ดที่ river อีกทีครับผม river มาเป็น king ครับซึ่งเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเขาเบ็ดออกมา35ครับแต่ว่าผมเช็คตรงเทิร์นไปเนี่ยก็เขาอาจจะ bluff ก็เป็นไปได้ครับก็เลยตัดสินใจ call ไปครับเขามี king กับ9 club มาครับผมก็มี straight draw ตรง flop จริงๆแล้วมันเป็นความผิดของผมเองครับถ้าเบ็ดตรงเทิร์นก็จบไปแล้วดันไปหาเรื่องเช็คเองครับผมแฮนด์ต่อไปครับ early position call มาครับ small blind เนี่ยเบ็ดออกมา25 small blind ก็คือคนที่เล่นกับผมตาที่แล้วนะครับเขาเป็นคนเอเชียครับอายุน่าจะประมาณ25-26โหแต่งตัวแพงเลยครับของแพงหมดเลยทั้งตัวผมคอไปครับด้วย A4 space early position 4ครับผม flop มาเป็น16 52 space ครับเขาเบ็ดออกมา25ผม raise ไปที่80แล้วเขาก็4ทิ้งไปกันต่อครับ early position call มาครับผมอยู่ที่ button ผมเบ็ดไปที่25ด้วยคู่9ครับ big blind เนี่ยเป็น pro ครับ big blind เขา raise มาที่115ครับพอเขา raise มาด้วยจำนวนที่มากขนาดนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่มีแฮนด์ที่ดีเท่าไหร่เพราะเขาอยากให้ผมโฟคือต้องเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยจะเรสที่บัตเทิลค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็ค่อนข้างจะถี่ครับเขาก็จะรู้ว่าแฮนด์ที่ผมเรสตรงบัตเทิลเนี่ยจะเป็นแฮนด์ที่น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนแรกผมก็กะว่าจะโฟเบตกลับไปครับแล้วก็กิน115ไปแต่ผมคิดว่าถ้าผมคอตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะเบ็ดฟลับมาไม่มากก็น้อยครับผมตัดสินใจที่จะคอไปครับฟลับมาเป็นแจ็ค64 Rainbow ครับเขาเบ็ดออกมา75ครับผมตัดสินใจคอไปเทิร์นมาเป็น7ครับเขาเช็คผมเบ็ดไป150แล้วเขาก็โฟทิ้งไปครับก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดเขาอาจจะมีพวก Ace King Ace Queen อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
หรืออาจจะแย่กว่านั้นด้วยซ้ำแต่ว่าพอเขาเช็คเทิร์นเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผมน่าจะมีเบสแฮนด์ครับพอจบแฮนด์นี้ครับผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆครับสักพักหนึ่งมีคนเข้ามาเล่นคนหนึ่งแล้วก็มีคนนึงออกไปแล้วก็กลายเป็น4คนแต่ว่า2คนที่เล่นอยู่บนโต๊ะเนี่ยเริ่มจะช็อตสแต็กและเกมก็เริ่มจะไม่ค่อยดีครับเขาก็เริ่มถามกันว่าอยากจะเบรกคือมันมีอยู่2โต๊ะอีกโต๊ะนึงเนี่ยมี5คนซึ่งสามารถย้ายไปได้หมดเลยครับก็สุดท้ายเล่นไปอีกประมาณรอบหรือ2รอบครับแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะย้ายไปโต๊ะนู้นกันโดยที่มี2คนเลิกแล้วก็มีแค่ผมกับโปรเนี่ยที่จะย้ายไปโต๊ะนู้นแล้วโต๊ะนู้นเนี่ยก็มีโปรอีก2คนครับคือกลายเป็นโต๊ะที่ไม่ดีเลยครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ MGM เนี่ยเกมไม่ได้ดีเหมือนตอนแรกๆก็อาจจะต้องบริหารเวลาดีๆครับพยายามเลือกเวลามาแล้วก็หาจังหวะที่เกมมันโอเคมากที่สุดสุดท้ายผมก็ตัดสินใจเลิกครับไม่ไปเล่นอีกโต๊ะหนึ่งวันนี้ก็บวกประมาณ460เหรียญแล้วก็ใช้เวลาเล่นไปแค่3ชั่วโมงครับก็ถือว่าเป็นเซสชั่นสั้นๆแต่เป็นเซสชั่นที่ค่อนข้างดีเลยครับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสุดท้ายครับที่ผมจะใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษลงไปหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะพยายามโฟกัสกับคนไทยพยายามทำคลิปออกมาให้คนไทยได้ดูแล้วก็เพื่อประโยชน์ของคนไทยมากขึ้นนะครับก่อนนี้ก็จะกึ่งว่าเฮ้ยจะทำให้ฝรั่งดูหรือจะทำให้คนไทยดูมาตลอดครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มีสัญญาณไฟไหม้ดังขึ้นครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นการซ้อมครับคือเขาบอกว่ามันรีพอร์ตว่ามีไฟไหม้สักที่หนึ่งในนี้จริงๆก็เดี๋ยวผมก็คงต้องไปแล้วครับก่อนที่จะไปครับก็จะขอฝากโปรโมชั่นของ188 เบ็ดนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมก็จะเขียนรายละเอียดเอาไว้ให้ละกันโอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกๆคนรันกูดนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ